ค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา11 โมงจะเที่ยงแล้วเดี๋ยววันนี้ไปไอคอนสยามกันขอไปอาบน้ำก่อนนะคะเจอกันเดี๋ยวขออาบน้ำก่อนค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็กำลังเดินทางไปขึ้นรถนะคะที่ศูนย์การแพทย์ที่มหาลัยเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดแล้วก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะคือลมมึงจะแรงไปไหนมึงจะพัดผมกูทำไมแสกกลางเลยจ้าแสกกลางเลยจ้าจะทมไม่ก่อนเอ้ยลมอย่าพัดสิลมอย่ามาเซ่ต้องหยิบหวีก่อนนะคะหยิบผมก่อนเดินต่อยังไงก็เดี๋ยวถ้าขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเลยแล้วก็ตอนนี้นะคะมาถึงที่รอรถแล้วคนเยอะมากรอต่อไปนะจ๊ะต้องมีเล่นน้องไอนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันบายメリークリスマスメリークリスマスตอนนี้ถึงฟิวเจอร์แล้วก็ขึ้นรถตู้กำลังจะไปหาไอที่สาวรีนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่สาวรีนะแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอนั่งรถก่อนนะแล้วถึงสาวรีแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเอาละค่ะนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะไปรอไอแต่ว่าขึ้นบันไดเลื่อนก่อนไปรอไอที่สถานีรถไฟ BTS ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเจอไอยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะไปดิไอคอนสยามสุดนะคะไอได้มาถึงสถานี BTS แล้วล่าสุดคืออะไรรู้ปะให้กูเดินเนี่ยลงบันไดตรงนั้นข้างหน้าน่ะเห็นไหมให้กูเดินทำไมมันไม่เดินมาหากูให้กูรออีเหี้ยไม่โอเคเลยอีดอกทองเจอกูด่าเลยไอ้มึงทำไมมึงทำบาปวะมึงอีชั่วอีเวนนี่ก็โดนทุบไอ้เฮ้ยไอ้อีเหี้ยเพราะมันแบบคือเอาดีๆมันไม่ใช่เรื่องที่กูต้องมาเดินมาหามึงกูจะทุบมึงกูเหนื่อยมึงต้องเลยเคฟซีกูไม่งั้นนะมึงต่อยแน่อีนี้ใส่ไม่ดีค่ะเราก็ได้เจอตัวปัญหาของเราแล้วนะคะแต่ที่จะให้แบบว่าเดินไปหากูเหอะเปล่ากูลงตรงไหนกูลงเลยแล้วกูก็ขึ้นเลยแล้วก็บอกให้กูเดินมาหาเฮียป่ะไม่ไหวแล้วป้าถ่ายไม่หยุดนะคะเขาคือบุคคลที่บ้านอยู่ใกล้อนุสาวรีย์มิ้นโปรดรู้ไว้ว่าคุณอย่าลืมมาด่ามันนะมิ้นก็ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะนั่งรถไฟเลยมันต้องสลับสายที่สยามใช่ไหมที่จะไปสะพานตากสินอีนี่เขาก็ยืนเล่นโทรศัพท์นี่ก็อุตส่าห์บอกมันต้องเปลี่ยนสายนะยืนเล่นโทรศัพท์ยิ้มไม่หยุดรอกลับมิ้นด่ามันลูกด่ามันโอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นแล้วกันนะ Later ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่สะพานตากสินแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปไหนต่อซึ่งก็มาครั้งแรกนะคะก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนี่ทางออกที่2เจอแล้วเปิด Google ดูเมื่อกี้มันบอกว่าให้มาทางออกที่2ดีไอคอนสยามเอาดีๆคือนั่งเรือหรอไม่ถูกกับเรือนะว่ายน้ำไปได้ปะเมาเรือนะแค่หลุดเลยนะแค่หลุดไปแล้วโอเคเรากำลังจะไปที่ท่าเรือนะคะเพิ่งดูบุคคลที่ไม่รู้ขี่เลยไม่ได้จะเล่นทรานซิชั่นตอนนี้ไม่ได้บุคคลแปลกประหลาดค่ะโอ้ยขยับแล้วไอ้ใส่ตังค์แล้วขยับเลยทีเนี้ยแบบโหดจริงฟุตบอลแล้ว2 บาทปะแรงจังไม่เป็นไร2 บาทก็ถือว่าเป็นการทำบุญจะกี่บาทถ้าทำด้วยใจก็คือบุญนะจ๊ะความรู้ไปอีกก็คือมีข่าวร้ายเห็นคนตรงนั้นปะปะเฮ้ยเรืออ้วกแน่แต่ว่าตอนเนี้ย
มีคนหลากหลายต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยก็ดี จีนก็ดี ญี่ปุ่นก็ดี เกาหลีก็ดี นี่ก็คือเป็นการมาครั้งแรกขึ้นเรือค่ะตัดภาพไปที่ตอนไปเกาะล้านตอนนั้นอะแบบว่าเกือบตายแล้วอะไอ้ตอนนั้นอะที่ไปเกาะล้านใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยมันเป็นเที่ยวสุดท้ายของการเดินเรือ ซึ่งพายุเข้า มันต้องนั่งเรือจากเกาะล้านไปพัทยาประมาณครึ่งชั่วโมง คือไม่ได้นั่งสปีดโบ๊ทเป็นเรือธรรมดา มึงแล้วเรือ มึงเคยเห็นเรือ ถ้าใครแบบไปแบบเกาะล้านหรือเรืออะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือแบบ มึงเราขึ้นแรงมากขึ้นเป็นอย่างเงี้ย เรือเป็นอย่างเงี้ยที่ดอกนั่งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย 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 ที่หลอกง่ายอย่างเงี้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 ย จุดจบคืออะไรรู้ปะอ้วกอีดอกแบบ ข้าวผัดปูเอ่ยกุ้งเผาเอ่ยปลาเผาเอ่ยออกอุ้ยเหนียง อุ้ยเหนียง เดี๋ยวออกเฮ้ยแป๊บนึงอีดอกเดินขึ้นเรือก่อนโอ้ยน่ากลัวไปหมดแล้ว ลงเรือแล้วแป๊บนึงเดินก่อนอีดอกเดี๋ยวอ๋ออ้ายกลัวกลัว เหี้ย ไอ้กลัวโอ้ยกลัวไอ้ไม่ยืนไอ้อยากนั่งไอ้กลัวกลัวโอ้ยกลัวมันจะไปแล้วกลัวไปนั่งไหมเอ้ยไม่ได้บ้านทำไมต้องยืนวะไอ้ถ้ากูตกนะชิบหายเลยนะกูร้องไห้นะช่วยไม่ทันนะกูกลัวนะดูแล้วดูน้ำนี่โอ้โหเขียวปัดเลยตกไปนี่คือตายเพราะน้ำแล้วไม่ได้ตายเพราะจมน้ำอีดอก น้ำเหี้ยเกินไปนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนเรือแล้วนะคะ ใครที่จะมาก็คือมีเรือบริการรับส่งฟรีนะคะแล้วถึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูที่นู่นโอเคก็เหตุการณ์ที่ดิฉันขึ้นเรือนะคะ ก็คือถ้าตกไปคือคงจะไม่รอดอ่ะน้ำปะแล้วนี่ก็คือคอนโดอะไรไม่รู้คือเยี่ยวอยู่นะอารมณ์แบบนางงามมาพักอะไรอย่างงี้ป้าแต่ ทำไมอ่ะเขาเป็นคนสวยไว้ ที่สไปซ์ส่งปะขี้โมอ่ะยีดอกโมเก่งออกเรือนะคะกระเทยกลัวแล้วเกินยีดอกก็โอ๊ยพี่มสวไปถ่ายรูปที่ไหนมาน่ะ โอ้ยพี่มสวไปถ่ายรูปที่ไหนมาน่ะ อุ้ยน้ำกระชอกค่ะ แต่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยานี่น่าจะรู้สึกว่าจะให้ความรู้สึกที่ดีกว่าของแสนแสบนะคือแบบว่า มันก็เก๋ตรงที่มันมีเรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องจ่ายค่าแบบเดินทางห้างเขาก็ดีอ่ะน่าจะเปย์หนักอยู่อ่ะก็รวยอ่ะนะทำอะไรก็ได้ปะอุ้ยโรงเรียนผัวดูตรงนู้นค่ะอัสสัมชัญโอ้ยมองไม่เห็นเป็นโรงเรียนผัวค่ะผัวในอนาคต ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอยู่บนเรือนะคะ คือไม่รู้ว่าประมาณกี่นาทีโอ้ยอยากกินเกมซี่หิวข้าวแล้วอะเราเจอกันดีไอคอนสยามบายตอนนี้ เรามาถึงดีไอคอนสยามแล้วนะคะโอเคนะก็เดินอยู่นะคะเดินอยู่ค่ะเดินอยู่ เราเดินอยู่ค่ะไฮดีไอคอนสยามไปไหนต่อวะมานี่เร็ว ไป S&M ไปไหนนะ S&M ไปทำอะไรอ่ะซื้อเสื้อตั้งแต่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้างแล้วเฟียสมากห้างสวยอยู่นะ สวยมากดูสิหีอุ๊ย ตัดค่ะสวย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหามิ้นก่อนก็คือไปไงอ่ะ ขึ้นตรงนี้หรอ ขึ้นตรงไหน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขึ้นบันไดเลื่อน ที่จะไปหามิ้นอุ๊ยผู้ชายชงกาแฟหล่อมาก อุ้ยผู้ชายชงกาแฟหล่อมาก ผู้ชายที่อยู่ข้างล่างนั้นชงกาแฟคือหล่อนะจ๊ะ ก็คือเราถึงช็อปของ Dior นะคะ ทำไม สำเนียงเฮี้ยจังเลยอะก็ข้างหน้าเราก็จะเป็นกุชิแกงแล้วก็จะเป็น ตรงแถวกุชชี่พวกนี้ มันยังไม่ใช่กลางห้างปะขึ้นไปชั้น2ก็แหละแต่มันก็จะต้องมี H&M อุ้ยงานดีมาก งานดีมากไม่ใช่งานดีมาก อยู่โซนนี้แล้วค่ะ Adidas กับ H&M แล้วถึง H&M แล้วมินโอ้ยคนเยอะอีดอกแล้วมาคนเดียวก็ไม่เป็นละมังมากับคงกับแฟนจับไม้จับมือดอก ดอก รายการนี้หาสาระไม่ได้เอาเป็นว่าเป็นวอล์กแรกก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เทศกาลคริสต์มาส H&M เขาก็จัดสีแดงเฮ้ยไอถ้าไม่จบกูให้ทุบหน้าเลยโอเคหามิ้นก่อนนะเดี๋ยวเจอมิ้นหายไหมค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็เจอมิ้นแล้วแล้วไม่มีที่นั่งละมั้งมานั่งตรงเนี้ยอุ้ยลายตา อุ้ยลายตา
เจอมินแล้วไอเจอแล้ว แต่โทรศัพท์ไม่ได้ป้าเฮ้ย แล้วตอนนี้นะคะมินก็กลับบ้านไปแล้ว แล้วไหนมินบอกกลับดึกมินได้บอกกลับดึกไงมินแล้วคือตอนนี้ก็เหลืออยู่2คนแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปสยามไปหาอะไรกินก็อาจจะแวะไปถ่ายรูปแบบเร่ร่ายด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวแล้วเจอกันแล้วเดี๋ยวไปขึ้นเรือก่อนถ้าถึงสยามแล้วถ่ายให้ดูใหม่เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมไปขึ้นเรืออีกแล้วตอนนี้เรากำลังจะกลับนะคะแต่ว่าจะไปสยามก่อนผ่านอะไรกินก่อนนะคะดูคนงอแงนะคะโลกส่วนตัวสูงมากได้แต่โทรศัพท์อีกเจอเจอกันสยามค่ะบายเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สยามเซ็นคือถึงด่านแล้วแหละแต่เพิ่งนึกได้ว่าต้องถ่ายวอล์กเนาะก็คือสั่งวันชอยไปแล้วจะไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าแต่ว่าเนี่ยไม่คุยกับเพื่อนเรามั้งเล่นแต่โทรศัพท์เจอมินมันยังไม่เลิกโทรฟังอีโลกสุดตัวสูงวันชอยมาเสิร์ฟแล้วตาดานแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย Later. แล้วเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงจะจบยังไงสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงก็รอดูเพราะว่าไม่มีเรื่องพีคเลยมีแต่เรื่องน่าเบื่อแต่ว่าไม่รู้จะมีคนดูคลิปนี้หรือเปล่าขอให้คลิปแรกผ่านไปด้วยดีบายวันนี้นะคะ เราก็เดินทางมาจนจบคลิปแล้วจะมาถ่ายรูปที่นี่ค่ะจ้าดาที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาจัดไว้ให้ถ่ายรูปทุกปีนะทีมปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นทีมที่แบบว่าไอตัวยิ้มอ่ะนั่นสมายอะไรอย่างเงี้ยจะไปถ่ายรูปกันนะคะ メリークリスマス Merry Christmas. メリークリスマス ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา5:20แล้วนะคะกำลังจะเดินทางกลับรอรถไฟอยู่นะคะ จะไปหมอชิดแล้วก็เดี๋ยวรอต่อโรตู้กับบ้านมีผู้ร่วมชะตากรรมตั้งแต่เช้า อันนี้บ่ายค่ะ แล้วเจอกันบายไฮตอนนี้ก็เป็นเวลานะคะเที่ยงคืนแล้วเพิ่งถึงบ้านนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะทำอะไร บ๊ายบาย